สวัสดีครับพบกันนะครับกับสุขประเสริฐเซอร์วิสช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องทำน้ำแข็งขนาดเล็กซึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยเราก็เคยพูดถึงไปบ้างแล้วนะฮะแต่เนื่องจากนะครับในปัจจุบันเนี่ยมีความรู้สึกว่าเจ้าเครื่องทำน้ำแข็งขนาดเล็กหรือขนาดกลางเนี่ยเริ่มมีคนนิยมใช้มากขึ้นนะครับมีการขายมากขึ้นนะแล้วเวลาเสียเนี่ยแน่นอนครับเราก็ต้องให้ตัวแทนจำหน่ายที่เราซื้อมาซ่อมหรือถ้าอยู่ในประกันเนี่ยก็ตัวแทนจำหน่ายก็เป็นผู้ดูแลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโอกาสดีที่เราน่าจะศึกษานะครับเกี่ยวกับเจ้าการทำงานไม่ว่าจะเป็นระบบท่อหรือระบบไฟฟ้าของเจ้าเครื่องทำน้ำแข็งขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยเอาไว้เพื่อเราได้นำความรู้พวกนี้ไปต่อยอดเพื่อไปวิเคราะห์แล้วก็ซ่อมนะฮะมันก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับในคลิปวิดีโอตัวนี้จึงเป็นคลิปวิดีโอที่นำร่องเป็นตอนแรกนะถ้ามีผู้สนใจนะครับมากผมก็จะนำตอนต่อไปมาลงนะฮะนั่นก็หมายถึงว่าระบบกลไกนะระบบไฟฟ้าการทำงานทั้งระบบนะระบบท่อนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นระบบทำความเย็นขนาดเล็กเช่นเดียวกันนะฮะดังนั้นในคลิปนำร่องคลิปนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าการทำน้ำแข็งเนี่ยเขาทำได้อย่างไรจากเครื่องนะครับซึ่งมี2รูปแบบนั่นก็คือแบบหัวกระสุนกับแบบสี่เหลี่ยมรูปเล็กนะครับในวิดีโอก็จะมีคำบรรยายนะครับไปด้วยเพราะฉะนั้นให้ดูที่วิดีโอนะครับทั้งภาพและเสียงโอเคนะครับจากนั้นผมก็จะขอตัวไปเลยก็ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่านทุกท่านทุกคนตลอดไปกราบขอบคุณครับที่ติดตามรับชมมาทุกคลิปนะฮะขอบพระคุณจริงๆนะสวัสดี